สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองเพกาวนะคะวันนี้จะมาต่อกันที่ตอนที่10มิดเท่ากันเลยนะคะเท้าความนิดนึงก็คือเราสามารถช่วยดอกและได้รับอาวุธมาจึงทำให้เราเดินทางออกจากสลัมผ่านทางท่อระบายน้ำมายังแอนวิลเลจของบัลทาซาได้และเราก็ได้รับรูปและที่อยู่ของเคลเมนไทน์ตามหาเธอและหาทางออกจากเมืองกันนะคะมิดทาวน์มีความนีออนไฟแสงสีจัดเต็มมากดังนั้นก่อนจะไปหาเคลเมนไทน์ก็มาสำรวจเมืองกันเล่นๆดีกว่าค่ะอย่างถ้าเรามาทางซ้ายเราก็จะเห็นพนักงานของนิโคคอปที่กำลังเก็บขยะและส่งไปรีไซเคิลด้านล่างซึ่งเขาน่าจะหมายถึงสลัมนั่นเองจะว่าไปเขาเองก็ไม่ได้ข่าวจากสลัมมานานมากแล้วพอเราเอารูปเคลเมนไทน์ให้เขาดูเขาก็ถามว่าด้านหลังคือที่อยู่ใช่ไหมสัญลักษณ์แรกก็คือถนนจากนั้นก็คือชั้นและเลขห้องพอเราพลิกรูปดูก็จะเห็นสัญลักษณ์ถนนที่ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันจุดสีเขียว3จุดก็คือชั้น3และจุดสีแดง5จุดก็คือห้องหมายเลข5นั่นเองถ้าเราเดินเข้าอีกจะเจอคนงานอีกคนเขาบอกว่าเรามาเล่นตรงนี้ไม่ได้เพราะตรงนี้คือโรงงานนีโคคอร์ปและเป็นเขตห่วงห้ามแต่ถ้าเรารออีกไม่กี่ปีก็จะเปิดให้เข้าได้ตรงนี้มีคนน่าสงสัยปกติเวลาเราโชว์รูปเคลเมนไทน์ทุกคนจะคุยกับเราเรื่องที่อยู่แต่คนนี้ไม่ยอมคุยด้วยฮะถ้าออกมาจากซอยโรงงานก็จะเจอกับไนท์คลับแต่ดูเหมือนคลับจะปิดเพราะคนเฝ้าประตูไล่ให้เราออกไปฝั่งตรงข้ามถัดจากคลับจะมีร้านเสื้อผ้าถ้าเราคุยกับเจ้าของร้านเขาจะถามว่าเราคือพวกเด็กแก๊งที่ชอบฟังเพลงเสียงดังหรือเปล่าหากเราเข้าไปที่ห้องลองเสื้อด้านหลังก็จะเห็นวิทยุพร้อมปุ่ม insert item หรือใส่ของแสดงว่าเราต้องหาเทปมาใส่ตรงนี้ใช่ไหมนะถ้าเราเดินผ่านจัตุรัสที่มีโฮโลแกรมหุ่นยนต์มาทางขวาก็เจอกับร้านขายหมวกเจ้าของร้านบอกว่าตอนนี้ร้านปิดเพราะรอเดลิเวอรี่อยู่แต่คนส่งของมาช้าเลยตรงโฮโลแกรมไปทางซ้ายจะมีประตูเลเซอร์ที่มีหุ่นยนต์เซนิทัลเฝ้าอยู่เราเลยลองเดินไปดูปรากฏว่าเป็นสีแดงแล้วน้องแมวก็ลองด้วยสงสัยน้องจะเจ็บเมื่อเดินกลับมาทางซ้ายก็จะมีพีซเมเกอร์ยืนคุยกับคนขับรถบรรทุกอยู่และห้ามไม่ให้เขาไปต่อตอนนี้ห้ามออกไปข้างนอกและลิฟต์ก็ถูกปิดด้วยข้างนอกไม่ปลอดภัยห้ามออกไปเด็ดขาดถ้าเราเดินกลับมาทางโฮโลแกรมจะมีร้านอาหารที่หุ่นยนต์2ตัวนั่งคุยกันอยู่หุ่นยนต์ตัวหนึ่งบอกว่าเขาถูกเซนติเนลตะโกนใส่เพราะเดินใกล้ลิฟต์อีกตัวบอกว่าเขาควรอยู่ไม่ห่างเซนติเนลเพราะเพื่อนของเขาโดนจับไป350 ปีพอเราถามถึงเคลเมนไทน์เขาบอกว่าถ้าเขาเป็นเราเขาจะไม่ตามหาเธออีกไม่นานเธอก็จะโดนเซนติเนลจับเหมือนกันแต่ถ้าเราถามเรื่อยๆเราก็คงได้เจอเธอแต่ก็ได้เจอปัญหาเช่นเดียวกันฝั่งตรงข้ามร้านอาหารข้างๆร้านขายหมูจะมีร้านตัดผมอยู่ถ้าเราถามช่างตัดผมเขาจะบอกว่าบ้านของเธออยู่ทางขวาถ้าเราออกไปจากร้านตัดผมพอออกจากร้านก็จะเห็นหุ่นยนต์นอนอยู่ที่โซฟาเราก็สามารถกระโดดนั่งบนหุ่นยนต์ได้โอ้ยน้องน่ารักเชียวหุ่นยังหัวใจขึ้นเลยถ้าเราไม่อยากคุยกับคนอื่นแล้วเราก็สามารถเดินไปสู่ซอยอย่างเรสซิเดนต์หรือเขตที่อยู่อาศัยกันได้เลยค่ะชั้นล่างจะมีหุ่นยนต์ฮิปฮอปอยู่3ตัวมิโก้โบกมือให้กล้องวงจรปิดและโวยวายว่าเขาก็เห็นคนในกล้องเหมือนกันถ้าเราเดินเข้าไปใกล้หุ่นอีกตัวที่นั่งอยู่จะมีปุ่ม grab cassette tape หรือหยิบเทปซึ่งเราต้องได้ใช้กับวิทยุในร้านเสื้อผ้าแน่ๆแต่ไซมอนบอกว่านี่เป็นเทปของเขาและห้ามเราขโมยเขาบอกว่าถ้าเราอยากได้เทปก็ต้องไปพังกล้องวงจรปิดทั้ง3กล้องที่เซนติเนลมาติดตั้งไว้ให้เขาก่อนกล้องแรกก็คือกล้องที่มิโก้โบกมืออยู่เราสามารถขึ้นบันไดข้างๆไปที่ชั้น2เพื่อกระโดดใส่กล้องให้มันหักลงมาได้กล้องอันที่2อยู่ฝั่งตรงข้ามกับกล้องแรกเลยส่วนกล้องสุดท้ายอยู่ระหว่างกำแพงระหว่างกล้องที่1กับกล้องที่2แล้วพังครบทั้ง3กล้องแล้วเราก็กลับมาหาไซมอนเขาจะให้เทปกับเราจบภารกิจนี้แล้วเราก็ไปหาเคลเมนไทน์กันดีกว่าค่ะซึ่งจากรูปเราอยู่ชั้น3ห้อง5เราขึ้นมาถึงห้องที่มีสัญลักษณ์ดังกล่าวแล้วก็ลอดผ่านช่องว่างเข้าไปได้เลยทั้งเราทั้งเคลเมนไทน์ต่างคนต่างกลัวกันเองพอเราเอารูปให้ดูเคลเมนไทน์ก็รู้ว่าบัลทาซาส่งเรามาเธอบอกว่าเราตัวเล็กแต่รอดจากท่อระบายน้ำมาได้ก็แสดงว่าเราน่าจะเก่งไม่เบาเธอเองพยายามหาทางออกจากเมืองนี้มาตั้งแต่ที่เธอออกจากแอนวิลเลจแล้วแต่ก็โดนเซนติเนลคอยจับตาดูอยู่เคลเมนไทน์วางแผนจะใช้รถใต้ดินเก่าออกจากมิดทาวน์เธอมีกุญแจรถไฟด้วยซ้ำแต่เธอต้องการแบตเตอรี่ปรมาณูเพื่อขับเคลื่อนรถไฟปรมาณูเลยเหรอดูเหมือนว่านิโคคอปจะเก็บแบตเตอรี่ไว้ในโรงงานและเธอรู้จักคนที่สามารถช่วยได้เคลเมนไทน์ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรแต่เป็นหุ่นยนต์ที่ใส่เสื้อบอมเบอร์แจ็คเก็ตและสร้อยคอทองคำเส้นโตและให้เราเอาข้อความนี้ไปให้หุ่นยนต์ตัวนั้นเคลเมนไทน์บอกว่าเราเร็วและตัวเล็กแอบเข้าโรงงานได้ง่าย
และเราสามารถคุยกับคนในเมืองได้เพราะมีข้อมูลที่มีประโยชน์มากมายจะว่าไปเมื่อกี้เราคุยกับคนเยอะเหมือนกันนึกไม่ออกเหมือนกันว่าคนไหนแฮะถ้าเราลองถามคนในเมืองบางคนก็บอกว่าหุ่นยนต์ที่ใส่เสื้อบอมเบอร์แจ็คเก็ตอยู่ใกล้ๆขับบางคนก็บอกว่าอยู่ใกล้โรงงานส่วนหุ่นยนต์เก็บขยะบอกว่าหุ่นตัวนั้นเคยทำงานที่นีโคคอร์ปคนงานอีกคนบอกว่าลองไปเช็คกับร้านเสื้อผ้าดูพอจะวิ่งไปร้านแล้วก็จะผ่านหุ่นยนต์แปลกๆที่ไม่ยอมคุยกับเราเมื่อก่อนหน้านี้ใช่เลยจ้ะตัวนี้นี่เองเบลเซอร์บอกว่าแบตเตอรี่อยู่ในโรงงานซึ่งไม่เขตห่วงห้ามเจ้าหน้าที่จะเช็คทุกคนและมีแต่พนักงานเท่านั้นที่เข้าไปได้เขาจะบอกให้เราหาแจ็คเก็ตและหมวกเครื่องแบบในระหว่างที่เขาดูต้นทางในที่สุดเราก็จะได้ใช้เทปในร้านเสื้อผ้าแล้วสินะถ้าเรากลับไปที่ห้องลองชุดและใส่เทปในวิทยุเพลงก็จะเสียงดังมากจนเจ้าของร้านเดินเข้ามาหลังร้านเพื่อปิดเราก็ใช้จังหวะนี้ขโมยเสื้อแจ็คเก็ตมาส่วนหมวกนั้นถ้าเราพยายามเข้าไปในร้านขายหมวกเราจะโดนเจ้าของไล่เพราะเขาไม่ให้ใครเข้ามาในร้านระหว่างในสต็อกและดูจากความไม่ได้เรื่องของพนักงานแล้วก็คงอีกนานเลยดังนั้นเราต้องไปคุยกับพนักงานขนของที่อยู่ด้านข้างร้านพนักงานที่ชื่อออสกูกำลังรอพนักงานอีกคนอยู่และเจ้านายจะไม่พอใจมากๆถ้ามัวแต่ไปทะเลที่บาร์อีกในตอนนี้เองเราต้องไปที่บาร์สีแดงๆฝั่งตรงข้ามและเข้าไปในห้องด้านหลังเราจะเห็นหุ่นยนต์เมาหลับอยู่ตัวหนึ่งดังนั้นเราต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนชั้นและผลักลังเบียร์ลงมาเพื่อให้หุ่นตื่นแล้วกลับไปทำงานต่อระหว่างที่นางเดินเมามาที่รถขนของเราก็ต้องรีบกระโดดเข้าไปซ่อนในกล่องแค่นี้พนักงานก็จะอุ้มกล่องที่มีน้องแมวเข้าไปในร้านแล้วตอนนี้เราก็สามารถขโมยหัวและหนีออกมาทางช่องด้านซ้ายมือของร้านได้เมื่อได้ของทั้งสองอย่างแล้วเราก็กลับไปหาเบลเซอร์และเขาจะเปลี่ยนชุดเพื่อปลอมตัวเป็นพนักงานโรงงานในตอนนี้เราก็กระโดดเข้าไปในกล่องแล้วเบลเซอร์จะอุ้มเราเข้าไปในโรงงานได้ตอนนี้เบลเซอร์ก็อุ้มกล่องที่มีน้องแมวซ่อนอยู่เข้ามาในโรงงานแล้วเราก็ไปต่อกันเลยดีกว่าพอเรากระโดดออกจากกล่องแล้วก็ต้องเดินตามทางไปเรื่อยๆแต่ต้องคอยหลบหุ่นยนต์เซนตินอลกันนะคะถ้าเราไปโดนเลเซอร์ไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วเราต้องรีบหลบในกล่องหรือตามมุมที่ไฟส่องไม่ถึงถ้าไฟเป็นสีแดงเมื่อไหร่เราก็จะถูกยิงใส่มาตามทางเรื่อยๆจนสุดทางเราก็จะสับสวิตช์เพื่อเปิดประตูนะคะตอนนี้เราต้องคอยแอบหลังๆไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เซ็นเซอร์จับได้ความจริงแล้วเราเดินข้ามหุ่นยนต์ตัวหนึ่งมาซึ่งดูเหมือนเขากำลังค้นหาอะไรบางอย่างอยู่แต่ถ้าเราเข้าไปคุยด้วยแล้วเขาจะบอกว่าเขาทำกุญแจหายและหุ่นยนต์ไม่ยอมช่วยหาถ้าเราช่วยเขาจะเป็นพระคุณอย่างมากแล้วก็กลับไปที่ห้องที่มีหลังอีกครั้งคราวนี้พอผ่านช่วงแรกไปได้จะมีถังลอยน้ำอยู่ตรงนี้เราต้องไปทางขวาเพื่อเอากุญแจจากนั้นก็ตามหลังไปที่ห้องที่มีสวิตช์อีกครั้งเพื่อกลับเอากุญแจมาให้หุ่นยนต์ซึ่งเราจะได้แบตนีโคคอร์ปมาเขากลับไปที่ห้องเดิมกันนะคะแล้วก็ไปตามทางเรื่อยๆจนสุดทางทางขวาจะมีห้องที่มีเลเซอร์อยู่แล้วก็ต้องกิ้งถังผ่านเข้าไปในห้องจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนเครื่องจักรนะคะดังนั้นเราก็ต้องเปิดสวิตช์ให้เครื่องจักรเดินตามเรามาใกล้ๆรั้วซึ่งคราวนี้เราก็จะสามารถปีนเข้าไปเอาเครื่องจักรอีกอันหนึ่งได้จากนั้นเราก็ต้องเปิดประตูแล้วก็เปิดสวิตช์ให้เครื่องจักรตามเราออกมาอยู่บนปุ่มสี่เหลี่ยมบนพื้นแล้วก็ปิดสวิตช์ให้มันอยู่บนปุ่มนั้นจากนั้นเราก็เอาเครื่องจักรอีกอันให้เข้าไปอยู่บนปุ่มเหมือนกันพอท่อตรงกลางลอยขึ้นมาแล้วเราก็กิ้งถังเข้าไปทับปุ่มอีกอันหนึ่งพอเราหยิบแบตเตอรี่ออกมาประตูที่เราเข้ามาจะปิดลงแล้วประตูอีกบานจะเปิดตอนนี้สัญญาณเตือนก็ดังเราก็ต้องวิ่งหนีไปทางประตูนั้นแล้วก็นั่งถังกลับมายังมิดทาวน์แต่พอเรามาถึงโซนที่อยู่อาศัยก็จะเห็นว่ามีเพซเมเกอร์ตั้งรั้วมาให้เข้าไปในนั้นดังนั้นเราต้องวนรอบเข้าไปที่ห้องของคลาเมนไทน์แต่ในตอนนี้ในตึกมีเซนติเนลเต็มไปหมดดังนั้นเราต้องคอยแอบตามมุมหรือในกล่องเพื่อหลบเซ็นเซอร์ไปจนถึงห้องคลาเมนไทน์กันนะคะพอมาถึงห้องคลาเมนไทน์ไม่อยู่แต่ทิ้งข้อความไว้ว่าเราต้องหาของสักอย่างซึ่งหน้าตาเหมือนในรูปชิ้นหนึ่งก็คือกลวยที่เสียบอยู่บนหุ่นในห้องที่มีต้นไม้เยอะๆโดยข้อความที่ทิ้งไว้ก็คือจุดๆๆๆมาหาที่จุดๆชิ้นต่อไปต้องปีนขึ้นไปข้างบนซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ดึงผ้าจนลิ้นชักเปิดออกมาก็ขึ้นไปทางนั้นและเราก็จะได้พบกับแท่งอัญมณีอะไรบางอย่างพร้อมข้อความจุดๆเบลเซอร์จุดๆๆของชิ้นถัดไปก็คือโคมไฟบนชั้นในห้องครัวที่มีข้อความว่าจุดๆๆๆไนท์คลับของที่สุดท้ายก็คือเครื่องพ่นกลิ่นอโรมาให้อยู่กลางห้องที่มีข้อความว่าฉันอยู่กับจุดๆๆดังนั้นถ้าเรียงข้อความกันหมดแล้วเราก็จะถอดรหัสได้ว่าฉันอยู่กับเบเซอร์มาหาที่ไนท์คลับดังนั้นเราต้องออกจากตึกโดยไม่ให้ถูกเซนติเนลจับได้จากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปที่คลับซึ่งเราจะเจอกับไซมอนและชาวแก๊งอีกครั้งพวกเขาบอกว่าคนเฝ้าไม่ยอมให้พวกเขาเข้าไปข้างในและต้องปีน
ข้างหลังอีกแล้วดังนั้นเราต้องไปที่ตอกด้านหลังแล้วปีนตามท่อจะมาถึงตรงหน้าต่างที่มีหุ่นยนต์ยืนอยู่ซึ่งเขาจะชวนให้เราเข้ามาในปาร์ตี้ด้วยเมื่อเราเข้ามาในไนท์คลับได้แล้วเราก็สามารถคุยกับคนในคลับเพื่อหาข้อมูลบาร์เทนเดอร์บอกว่าเบลเซอร์จองโซน VIP เพื่อทำธุรกิจอะไรบางอย่างนอกจากนี้เรายังจะได้เจอกับหุ่นตัวหนึ่งบอกว่าเขาไม่พอใจที่โดนการไล่ออกจากบูธ VIP ก็เลยขโมยคันโยกมาถ้ามีใครหาเครื่องดื่มให้เขาได้เขาจะให้คันโยกนี้ดังนั้นเราต้องกลับที่บาร์จะมีเครื่องดื่มแก้วหนึ่งตั้งอยู่ที่เราสามารถหยิบได้แล้วก็กลับเอาไปให้หุ่นยนต์ตัวนี้เพื่อแลกกับคันโยกตอนนี้เราก็เอาคันโยกไปสับสวิตช์ข้างบูธดีเจเพื่อขึ้นไปยังโซน VIP ข้างบนพอมาถึงตรงนี้เราก็ต้องลองสับสวิตช์ไปเรื่อยๆจนกว่าแท่นจะลงมาในตำแหน่งที่เราไปต่อได้เมื่อเรามาถึงโซน VIP เราก็จะเห็นว่าคลายแมนไทถูกจับมาอยู่บนเก้าอี้สรุปก็คือเบลเซอร์ทรยศเราและส่งทั้งเราและคลายแมนไทให้กับเซนตินอลแล้วตื่นมาอีกทีจะอยู่ในกรงเราก็ต้องเดินไปซ้ายขวาไปเรื่อยๆเพื่อให้กรงแกว่งกระแทกขอบจนประตูเปิดแล้วเราก็ออกมาเดินตามทางไปเรื่อยๆซึ่งเราก็จะเข้าสู่ตอนที่11เจลหรือคุกนั่นเองตอนนี้ยาวพอสมควรเลยเรามาตัดจบที่ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาต่อกันคราวหน้าดีกว่านะคะเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ